สเกลเฮสในไลลูมคลาสสิกซีซีเหมือนจะเป็นสเกลที่ทํางานระหว่างสีส่วนมืดสีส่วนเงาค่าความสว่างสีแล้วก็ค่าความอิ่มตัวของสีนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันก็สามารถใช้งานได้ใน2ลักษณะด้วยกันคือลดความฟุ้งฟ้าของภาพและเพิ่มความฟุ้งฟ้าของภาพนะครับในตอนนี้คุณจะได้ใช้งานสเกลนี้ในการทําภาพถ่ายภูมิทัศน์นะครับ จากภาพตัวอย่างที่คุณได้เห็นบนหน้าจอในตอนนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าเป็นภาพทะเลเหมอกซึ่งเราจะยังไม่เห็นรายละเอียดอะไรก็ตามที่อยู่ไกลสายตาออกไปนะครับการใช้งาน s c a ส a r e h e a d ครั้งนี้ผมจะใช้ในรูปแบบ Graduate Filter นะครับมีคีย์ว่า M จากนั้นผมก็ทำการลากรัศมีของเอฟเฟกเนี่ยให้ลงมาแต่ก็จะต้องไม่กลืนไปกับพื้นที่ที่ใกล้าตานะครับที่เป็นบริเวณบ้านพักเนี่ยนะครับ การใช้งาน scale d h ผมก็จะทาการเลื่อน scale ไปทางด้านขวาเท่านั้นเองนะครับก็จะเห็นได้ว่าสิ่งที่ฟุ้งฟาเนี่ยได้ถูกลดเลือนไปทําให้เรามองเห็นรายละเอียดที่อยู่ไกลาตาม,มากขึ้นนะครับยังไงก็ตามการใช้งาน d h s ในลักษณะนี้ก็ต้องระวังสิ่งที่จะได้มาอย่างที่เราไม่พึงประสงค์ด้วยนะครับกรณีที่2นะครับก็เป็นการใช้ scale d h s เหมือนกันแต่ว่าจะเป็นการใช้ scale d h s แบบกลับนะครับเช่นถ้าเกิดว่า ผมไม่ต้องการให้สีท้องฟ้ามันเข้มมากไปกว่าน,นี้ก็ใช้ g r a d i e n t f i l เ e r เหมือนเดิมนะครับแล้วตามด้วย Dehase ซึ่งเป็นลบโดยปกติภาพจะเป็นแบบนี้นะฮะพอใช้ e h เ s e เป็นลบแล้วเนี่ยความเข้มของสีก็จะลดลงและรายละเอียดของภาพที่หายไปนั้นมันก็ไม่ได้เลวร้ายซะทีเดียวแต่เราได้ความกลมกลืนของภาพนะครับเพิ่มเข้ามาแทนเพื่อทิ้งระยะห่างทำให้ฉากหลังกับฉากหน้าดูแยกออกจากกันง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ อีกกรณีหนึ่งก็คือภาพที่มีแสงเข้าหน้าเลนส์เยอะๆนะครับทำให้เกิดความฟุง้งสังเกตได้ว่าในข้อมูลของ histogram มพาเนเะนี่ยสีส่วนมืดจะไม่มีเลยเพราะว่าแสงมันเข้าหน้าเลนส์โดยตรงดังนั้นสีส่วนมืดที่คุณเห็นบริเวณที่เป็นจุดที่น่าจะเป็นสีดำทั้งหมดเนะี่ยมันก็ไม่ได้ดำจริงๆนะครับการใช้สเกลดิงเฮสโดยมีค่าเป็นบวกนะครับก็จะแก้ไขาภาพนี้ได้อย่างง่ายๆนะครับวิธีการดูจุดล้นนะครับคือการกด Alternate Key ใน Windows หรือว่า Option Key ใน Mac ค้างเอาไว้แล้วเลื่อนนะครับเราก็จะเห็นจุดที่มันเริ่มล้นนะครับถ้าเกิดว่าล้นเป็นสีดำเนี่ยนะครับก็จะเห็นนะครับแต่ถ้าเกิดล้นเป็นสีขาวก็จะแสดงเหมือนกันแหละเป็นจุดดำๆสีๆอย่างเงี้ยเราก็หยุดเมื่อมันเริ่มจะเกิดขึ้นนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นการใช้งาน Scale d h s ในการแก้ไขภาพถ่ายภูมิทัศน์อย่างง่ายๆด้วย Lightroom Classic CC นะครับ